มาวันนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูเซิร์ฟเวอร์นอกตัวละครที่ยังนิยมใช้อยู่และปัจจุบันเนี่ยตัวละครไหนบ้างที่เป็นตัวใหม่ๆแล้วนิยมใช้เดี๋ยวคลิปนี้เราไปสำรวจกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำ ร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้พาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูเซิร์ฟเวอร์นอกเป็นระยะเวลานานแล้วคลิปนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสำรวจเซิร์ฟเวอร์นอกกันสักหน่อยนึงว่าตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นอกณปัจจุบันเนี่ยมันยังมีตัวไหนที่ยังใช้ได้อยู่บ้างและมีตัวละครตัวใหม่ๆตัวไหนเนี่ยที่เขานิยมปั้นบ้างคลิปนี้นานๆทีหนึ่งเดี๋ยวจัดให้เต็มเลยนะคุณผู้ชม ในส่วนแรกเลยนะครับก็คือตัวละครเนี่ยสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวละครเนี่ยมันเข้าทุกๆ13วัน1ตัวไม่ได้มีเว้นช่วงให้เราพักดังนั้นมันหมายความว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บตัวละครเนี่ยได้ครบทุกตัวสำหรับคนที่เล่นเอาความเก่งเนี่ยเขาก็จะข้ามตัวที่ไม่สำคัญแล้วไปทำการเลือกตัวที่มันเนี่ยเก่งๆเพื่อเล่นรอบเดียวจบอย่างเซิร์ฟเวอร์นอกเองเนี่ยก็มีหลายจำพวกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นจำพวกที่อาจจะดองนะครับแล้วก็ไปกดเฉพาะตัวเก่งๆและบางพวกเนี่ยก็จะเป็นบางพวกที่เล่นมานานแล้วเพชรหลังๆหายากแต่ก็อยากได้ทุกตัวก็สุ่มทุกตัวเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในช่วงหลังๆเขาจะเบื่อกับการตามเก็บละเขาเนี่ยจะเน้นหาตัวเก่งตัวหนึ่งไปเลยนั่นเองอย่างคนนี้นะครับที่เขาเล่นณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตัวเมตาหมดเลยนะครับอย่างตัวที่1นะครับที่เขาเล่นก็จะเป็นตัวจิ้ง ซึ่งตัวนี้มีสกินคริสต์มาสนะคุณผู้ชมมันจะติดไหมรูปภาพแค่เนี้ยติดเรทไหมไม่รู้เหมือนกันเนาะและอันตัวที่2นะครับจะเป็นตัวของฮิมิโกะนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเข้าได้2วัน3วันเองนะตัวละครนี้นะครับมันจะมาทีมน้ำและก็ทีมลมซึ่งไอ้สองธาตุเนี้ยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่โหดมากๆ คือในช่วงทีมน้ำมันจะมีช่วงดับไปช่วงหนึ่งแล้วหลังจากที่ตัวน้องฮิมิโกะเข้ามาเนี่ยมันก็จะเริ่มมาเกิดนะครับยิ่งเอาไปคอมโบกับตัวอาร์เทมิสอะไรแบบเนี้ยยิ่งตีเร็วนะครับระเบิดดาเมจยิ่งแรงตีบอสก็เก่งที่สุดอะไรแบบนี้นี่เองและก็สำหรับทีมเขียวนะครับหรือทีมฮิลเนี่ยมันจะใช้ตัวน้องได้เหมือนกันแต่ทีนี้น้องนะครับอาจจะไปยืนคู่กับตัวของจริงเนี่ย ได้ดีหรือเปล่า อันนี้บอกเลยว่าดีแต่มันก็จะดูล้นๆซึ่งหลังๆมาไม่ต้องกลัวเรื่องตัวฮิลไม่พอเราอาจจะไม่ต้องใช้ตัวฮิลเลยก็ได้เพราะว่ามังกรเขียวเนี่ยมันเป็นมังกรฮิลอยู่แล้วนะครับและสำหรับในส่วนของตัวพวกเนี้ยมันมีการดูดเลือดที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับจากสกิลติดตัวดังนั้นไม่เป็นห่วงเลยคนก็จะเลือกปั้นกันแบบนี้นะและก็สำหรับตัวที่3นะครับเป็นตัวอะไรอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่พอดีว่ามันเป็นตัวสายเวท ผมเลยไม่ได้แนะนำอะไรมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอามาเล่นนะครับในพวกดันมืด คือแบบว่าเลือกให้มันตรงสายกับมังกรสักตัวหนึ่งในดันเอาไว้สำหรับการเล่นหอที่มันเป็นหอมืดแบบเนี้ยเขาก็จะเลือกตัวน้องตัวเนี้ยเอามาเป็นตัวดาเมจนะครับเอาไว้ดันในส่วนของหอมืดเป็นหลักนั่นเองคุณผู้ชมและก็ตัวต่อมาจะเป็นตัวจิ้งจอกนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เป็นธาตุลมนะครับหรือธาตุเขียวเรียกง่ายๆเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของธาตุแสงเนี่ยไปผสมนะครับตัวน้องเก่งไหมก็เก่งเหมือนกันแต่ทีเนี้ยในเบื้องต้นน่ะเรามักจะไปเล่นตัวละครที่มันเป็นสายกายภาพเวลาการหาของเราอ่ะมันก็จะไปถมที่กายภาพกันเป็นส่วนใหญ่นะมันก็เลยแบบว่าเอามาเล่นตัววงตัวเวทเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยดาเมจมันสูงสุดหรือยังอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเรายังอัพตรงนั้นไม่เต็ม ในพวกการหาดาเมจเวทอะไรแบบเนี้ยมันยังขาดไปเยอะก็เลยแบบว่าบางคนนะครับอาจจะเอามาเล่นแค่เฉพาะหออย่างตัวเนี้ยเอามาเล่นแค่ตัวเดียวนะครับปั้นตัวเดียวโดดๆแล้วเอามาเล่นหอแสงยังไงก็สบายนะครับหอแสงรับจบได้เลยแบบนี้นี่เองจะคล้ายๆกับตัวกาเบลนั่นแหละคุณผู้ชมและก็สำหรับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวลีลิทสำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมจำชื่อได้แม่นและผมก็แปลสกิลอ่านไปแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ลงให้คุณผู้ชมหรือผมเคยทำไปแล้วอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันสำหรับตัวละครลีลิทเนี่ยจะบอกให้ตรงๆนะครับว่าตัวละครนี้ถ้าเราเป็นสาย PVP ที่เอาไว้กับตีคนเนี่ยไม่มีน้องไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวละครน้องเนี่ยมันเป็นตัวละครที่
โหดมากๆคือมันจะโหดตรงที่สกิลมันน่ะจะคล้ายๆกับตัวโพไซดอนนะครับในการลงไปในเกมปุ๊บนะครับจะมีการปล่อยสกิลเนี่ย1ทีนะครับไประเบิดกลางวงเลยในช่วงต้นเนี่ยอาจจะทำให้ฝั่งเขาเนี่ยเจ็บแบบโคตรๆเลยนั่นเองนะครับสกิลยังมีใบ้ด้วยดังนั้นตัวละครมันครบถ้าใครเล่นแล้วไปเจอทีมที่เขามีรีลิสแล้วเราไม่มีเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าโอกาสที่คุณจะแพ้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกึ่ง 50% นะครับถ้าพลังเท่าๆกันนะหรือแบบเราจัดตัวไว้รู้สึกว่าดีแล้วแต่พอไปเจอรีลิสเท่านั้นแหละบอกเลยว่าอัตราการที่จะแพ้ค่อนข้างสูงถ้าเขาไม่มีตัวดาเมจเนี่ยมันก็อาจจะรอดได้อยู่แต่ถ้าเขามีตัวดาเมจมาช่วยกับตัวรีลิสแล้วก็โอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยสูงริ่วเลยนะครับเอาง่ายๆเนาะตัวนี้ทุกทีมต้องใส่นะสำหรับการ PVP แล้วก็สำหรับตัวละครที่6นะครับสำหรับคนนี้ที่เขาเลือกปั้นเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมเองก็ไม่ได้แปลชื่อเหมือนกันถามว่าเก่งไหมนะครับก็เป็นตัวละครที่เก่งน่าดูแหละแต่ว่าผมเองไม่ค่อยได้ใส่ใจทีนี้เราจะไปสนใจแค่เฉพาะพวกโดดาเมจใช่ไหมผมก็เลยไม่ได้แปลชื่อไว้ว่าน้องเนี่ยชื่ออะไรนะครับให้ดูแบบเบื้องต้นไปก่อนนะคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมมาสำรวจทีมท็อปว่าเขาเล่นอะไรตัวอะไรที่ยังใช้ได้อยู่บ้างสำหรับท็อป1นะครับที่เขาเล่นเนี่ยก็จะเล่นมีตัวโฮงไฟนะครับแล้วก็จะมีตัวเฟลแล้วก็จะมีตัวของจริงเนี่ยที่ยังคงใช้ได้นะปัจจุบันมันยังคงเป็นตัวดาเมจที่แรงเหมือนเดิมเลยนะครับยิ่งมีอาวุธเทพใหม่มาด้วยเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่แรงแบบโคตรยิ่งกว่าเดิมนั่นเองแล้วก็จะเป็นตัวของมิเมียนะครับที่นิยมเหมือนกันเพราะว่าในช่วงหลังๆมานะครับสำหรับตัวมิเมียเนี่ยมันเอามาเล่นกับทั้งทีมน้ำนะครับและก็ทีมแสงซึ่งไอทีมน้ำอีฟริตหลังๆอาจจะไม่ไหวแล้วนะครับดาเมจตัวเดียวคงจะไม่ไหวก็เอามิเมียเนี่ยมาเป็นตัวดาเมจเสริมนะครับหรือเป็นดาเมจหลักไปได้เลยนั่นเองและก็จะมีในส่วนของตัวธาตุแสงนะครับหรือมังกรแสงเนี่ยที่เรามักจะขาดตัวดาเมจกันอยู่ในตอนนี้ถ้าเลือกปั้นมิเมียมันก็คุมได้2ธาตุนี้เลยนั่นเองนะคุณผู้ชมและก็จะมีตัวใหม่นะครับเป็นตัว EX นะคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้มันใหม่มากก็ยังไม่รีวิวอะไรมากละกันชิงหลงนะครับยังพอใช้ได้อยู่เนาะสำหรับตัวนี้ดูแล้วคนนี้เขาน่าจะเล่นทีมน้ำไหมเป็นหลักปะไม่นะครับเป็นมังกรกระดูกว่ะคุณผู้ชมและสำหรับอันดับที่2นะครับก็จะมีจิ้งนะครับไทฟิงเราก็จะมีตัวใหม่เหมือนเดิมธาตุคุมเขียวกับธาตุแสงนะครับไอตัวเนี้ยคนก็นิยมเหมือนกันนะสงสัยจะต้องไปหาแปลสกิลมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแล้วว่าทำไมคนเขาถึงนิยมปั้นเดอร์และก็จะมีตัวไครอนนะครับยังใช้อยู่อีกเหรอต่อมาก็จะเป็นมิเมียเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้า PVP ไม่มีมิเมียเนี่ยเราไม่รอดแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ที่เอาไว้ดันหอมมืดเหมือนกันนะครับและก็สำหรับคนนี้เนี่ยเขาจะเล่นเป็นมังกรฟ้าเหมือนเดิมนะครับมีตัวของมิเมียนะครับเหมือนเดิมเห็นไหมนิยมเหมือนกันนะมิเมียเนี่ยแล้วก็จะมีตัวอาร์เทนิสนะครับชิงหลงและก็จะมีตัวน้องกวางใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้นะและก็จะมีอาร์เทมิสนะครับและจะมีเฟรนลีซึ่งเขาเล่นจากค่าพลังน้อยๆจนมาถึงขนาดนี้ได้อะโดยที่แบบตัวเขายังเป็นตัวแบบ SSR บวกน้อยอยู่เลยนะเขายังเอาตัวธรรมดามาเล่นกันอยู่เลยนะครับบางตัวก็ยังคงใช้ได้เนาะคุณผู้ชมและก็อันดับ6นะครับก็จะเล่นเป็นตัวเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมมีตัวจิ้งจอกนะครับแล้วก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะแล้วก็จะมีเมดูซ่านะครับร่าง SSR บวกจะมีรีลิทนี่คือขาดไม่ได้อะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเห็นไหมว่าหน้าเดิมๆที่ซ้ำๆอันนี้มันเป็นการอารีนาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ถือว่ามาดูได้ว่าทีมเขาจัดเป็นยังไงอะไรยังไงนั่นเองนะคุณผู้ชมคนนี้นะครับเล่นเป็นหงส์ไฟและก็จะมีน้องมังกรนะครับที่เป็นมืดกับน้ำเนาะตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเก่งนะในช่วงแรกๆแต่ว่าตัวนี้เหมือนน้องจะไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับคือไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยมีคนปั้นเลยอะและก็จะมีตัวเหมือนเดิมนะครับรีดิ แล้วก็ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันคนเล่นเยอะมากเลยผมต้องแปลสกิลวะแล้วเขาเล่นเป็นสายดาเมจด้วยนะคุณผู้ชมลองสังเกตดูของที่เขาใส่นะเขาใส่เป็นดาเมจนั่นหมายความว่ามันต้องเป็นดาเมจแน่เลยคุณผู้ชมเออน่าจะเก่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาแปลดูทีหลังแล้วกันแล้วก็จะมีจิ้งจอกนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่แหละนะครับสังเกตได้เลยว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นตัวลิลิทกันค่อนข้างเยอะใช่ปะคุณผู้ชมก็คงจะอยากรู้แต่ผมเหมือนว่าผมจะแปลสกิลลงไปแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยลองไปย้อนดูได้นะครับเหมือนผมจะแปลลงไปแล้วสำหรับตัวรีลิสเนาะในเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยมันเป็นคีย์หลักคล้ายๆกับตัวของเจ้าตัวโพไซดอนนะครับเพราะว่า
มันมีการพ่นน้ำนะครับแล้วมีการสร้างดาเมจแถมบวก CC ด้วยซึ่งตัวของรีลิ เองเนี่ยลงไปปุ๊บนะครับก็ดาเมจวงกว้างพร้อมติดพิษนะครับมันทำดาเมจได้รุนแรงมากๆทีนี้สกิลมันเองยังมีการติดใบด้วยนะครับครบครันเหมือนเดิมดังนั้นนะครับนี่แหละตัวรีลิ เนี่ยเท่าที่เรามองเห็นอะก็คงจะแบบเห็นแบบชัดเจนนะครับว่าคนแบบปั้นทุกคนทุกทีมอะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ